วิษณุช่วยฟังฉันก่อนเถอะนะขอร้องไม่จำเป็นต้องพูดอะไรทั้งนั้นแล้วฉันทิ้งชีวิตที่หรูหราเพื่อมาอยู่ในโลกของเธอแต่ว่าเธอนี่วิษณุวิษณุจะไปไหนนี่จะไปไหนฮะจะทิ้งแม่ไปเหรอแม่ขาดลูกไม่ได้หรอกนะนี่ทำอะไรวิษณุตอบแม่มาสิจะทำอะไรเนี่ยแม่เป็นแม่ผมจริงเหรอถ้าอย่างนั้นทำไมถึงปิดบังความจริงจากผมล่ะทำไมผมโดนหลอกผมเสียความทรงจำไปแต่ว่าทุกคนกลับรวมหัวกันหลอกผมอย่างนั้นเหรอนี่วิษณุแม่ไม่ได้อยากจะโกหกนะแม่คิดว่าถ้าบอกลูกอ่ะลูกก็คงจะช็อกก็แค่นั้นเองนะผมไม่ได้ช็อกเพราะความจริงหรอกนะที่ผมช็อกเพราะผมโดนหลอกขอโทษทีผมคงจะอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วล่ะนี่วิษณุฟังแม่ก่อนสิแม่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะวิษณุรอก่อนนี่ฟังแม่ก่อนนะแม่ไม่อยากจะโกหกเลยแม่พูดเรื่องจริงวิษณุวิษณุได้โปรดแล้วฟังแม่ก่อนนะวิษณุอย่าไปเลยวิษณุวิษณุวิษณุนี่วิษณุแม่ช่วยหยุดเขาทีสิแม่วิษณุจะไปไหนอันนี้วิษณุฟังก่อนนะถ้ารู้สึกไม่ดีอะไรก็พูดกับพ่อได้นะเราครอบครัวเดียวกันนะลูกนะบอกเรามาว่าลูกคิดอะไรอยู่จะระบายกับเราโวยวายก็ได้แต่อย่าไปจากบ้านเราเลยนะวิษณุพ่อพูดถูกนะอย่าทำแบบนี้เลยดูสิว่าทุกคนกำลังเศร้าโศกมากแค่ไหนเห็นไหมผมรู้ว่าทุกคนคือครอบครัวผมรู้ว่าทุกคนคือคนดีและผมก็เข้าใจดีด้วยแต่ว่าทุกคนควรจะเข้าใจหัวอกผมด้วยนะครับคนที่จำอะไรไม่ได้เลยเกี่ยวกับอดีตแบบผมเนี่ยแล้วตอนนี้กำลังมีความสุขกับปัจจุบันอยู่ผมมีความฝันผมมีเป้าหมายแต่วันนึงมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาหาผมมาบอกว่าเป็นเมียผมมาบอกกับผมว่าครอบครัวของผมอยู่ที่บ้านนอกแล้วทุกคนกำลังรอผมกลับไปอยู่น้ำตาของเธอมันทำให้ผมต้องเชื่อเธอแล้วผมก็ยอมมากับเธอผมเชื่อใจเธอเพราะผมอยากพิสูจน์ความจริงว่ามันใช่หรือเปล่าผมยอมมาเพื่อสายสัมพันธ์ที่มันไม่มีอยู่จริงไม่มีจริงเหรอสีตีน่ะเป็นเมียนายนะแล้วยังไงล่ะแล้วใบจูล่ะเพื่อนเธอเหรอสามีหรือว่าเพื่อนรักเป็นอะไรกันแน่ล่ะไม่วิษณุฉันจะอธิบายให้ฟังเองนะคือว่าฉันรู้ทุกอย่างแล้วฉันรู้ว่าวิษณุเคยตายไปแล้วเพราะแบบนั้นสีติก็เลยต้องแต่งงานใหม่และมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดเลยผมรู้ว่ามันยากสำหรับทุกคนนะแต่ว่าทุกคนทำไมทุกคนถึงไม่เข้าใจว่าสำหรับผมเนี่ยมันยากเหลือเกินที่ต้องอยู่แบบนี้ตอนนี้ผมกำลังอยู่กับผู้หญิงที่เป็นของคนอื่นไปแล้วขอร้องให้ผมไปเถอะนะผมต้องการเวลาอยู่คนเดียววิษณุแม่หนูสิวิษณุ
ไงนะฉันขาดวิษณุไม่ได้นะป้าลุงไม่ใช่ผ่านไปหาเขาแล้วเดี๋ยวเขาก็คงกลับมาม ีอะไรเหรอพี่โอเคไหมพี่ปารักไม่มันเป็นครั้งแรกตั้งแต่ฉันเกิดมาที่ฉันโกรธมากเลยฉันอยากทำลายทุกอย่างและจะทำไม่ได้ฉันอยากจะยิงตัวตายถ้ามันไม่ใช่เพราะชื่อเสียงบ้านเราฉันทำลายผู้หญิงพวกนั้นไปแล้วฉันบอกได้เลยพี่ปารักอย่าพูดแบบนั้นเลยนะคิดว่าฉันจะปล่อยพวกนั้นไปง่ายๆเหรอฉันทำอะไรไม่ได้เพราะเราอยู่ที่บ้านนี้ไม่อย่างนั้นฉันฆ่าพวกมันไปแล้วฉันโกรธมากๆเลยนะแต่ว่าฉันคิดถึงคำแม่พี่จำได้ไหมว่าแม่เคยสอนว่าอะไรว่าแมวไม่อยู่หนูมันร่าเริงแล้วพวกมันน่ะพวกมันก็คือหนูนะพวกมันมาสร้างปัญหาให้กับสีติแล้วก็กับวิษณุฉันก็เลยต้องตั้งสติเอาไว้ก่อนนะแต่ว่าพี่น่ะคุมสติก่อนนะตายจริงฉันน่ะลืมไปเลยนะว่าฉันจะต้องเอาอาหารไปให้กับพ่อน่ะเพราะฉะนั้นแล้วพี่ก็อย่าเป็นห่วงไปเลยในตอนนี้น่ะพี่ไม่ต้องคิดอะไรมากนะตายจริงฉันต้องไปก่อนแล้วล่ะไม่ต้องคิดมากอะไรทั้งนั้นนะพี่ปารักไปเถอะพระเจ้าถ้าอยากจะพาวิษณุไปจากฉันทำไมต้องให้เขากลับมาด้วยฉันทนแยกจากเขาไม่ไหวนะฉันทนไม่ได้หรอกนะพระเจ้าแม่แม่วิษณุลูกอยู่ต่องั้นเหรอถ้าลูกอยู่ตรงหน้าแม่บอกแม่มาสิว่าแม่ไม่ได้ฝันใช่ไหมใช่แล้วแม่ผมอยู่นี่แล้วผมทิ้งแม่ไปไม่ได้หรอกผมทำไม่ได้หรอกผมจากแม่ไปไม่ได้ไม่ว่าผมจะเจอปัญหามากแค่ไหนผมไม่มีสิทธิ์ที่จะทำร้ายแม่หรือว่าครอบครัวผมจะอยู่ที่นี่กับทุกคนนะแม่และผมจะช่วยครอบครัวเราเอาชนะปัญหาทุกอย่างที่เรากำลังเจออยู่นะแม่ผมจะไม่มีทางไปไหนผมจะไม่ทิ้งแม่ไปอีกแล้วผมจะอยู่ที่นี่กับทุกคนจะไม่ไปไหนแล้วไม่มีทางวิษณุแม่เลิกร้องไห้ได้แล้วนะเอาล่ะกลับมาแล้วแบบนี้แม่ก็โอเคแล้วล่ะแม่ผมทิ้งทั้งชีวิตเชื่อใจผู้หญิงคนหนึ่งเพราะเธอบอกว่าผมเป็นสามีแต่ว่าเธอเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของเธอไปแล้วผมเป็นแค่อดีตของเธอไปแล้วแม่และแค่คิดมันก็รู้สึกเจ็บมากแม่รู้จ้ะแม่เป็นแม่นะแม่เข้าใจดีว่าตอนนี้ลูกกำลังลำบากใจมากแค่ไหนแต่ว่าแม่เจ็บปวดด้วยแต่อย่าห่วงนะแม่จะหาทางออกให้ลูกโอเคไหมล่ะลูกแม่ก็คือแม่จะทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกสบายใจHah!
ีติเธอร้องไห้ทำไมกันนะเธอน่ะเป็นคนมีเหตุผลนะถ้ามีความมุ่งมั่นแล้วก็เข้มแข็งด้วยเธอจะร้องไห้ทำไมกันนี่อย่าร้องไห้เลยนะฉันขอร้องละฉันไม่ได้เข้มแข็งอะไรเลยฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีเธอจะให้ฉันทำยังไงล่ะฉันยังไม่เข้าใจอะไรเลยแล้วจะให้ฉันทำยังไงก่อนอื่นเธอต้องหยุดร้องไห้ก่อนนะแล้วเราค่อยมาหาทางออกกันน่ะเธอจะต้องมองบวกเข้าไว้นะแล้วก็เลิกร้องไห้ได้แล้วทุกอย่างมันจะไม่เป็นไรนะสีติเธอต้องเข้มแข็งเธอเองก็กำลังเจ็บปวดเธอจะมาปลอบฉันได้ยังไงเธอเข้มแข็งพอได้ยังไงกันฉันทำไม่ได้หรอกฉันไม่มีทางทำได้สีติเธอน่ะก็เป็นเหมือนพี่สาวของฉันคนหนึ่งนะฉันเห็นเธอร้องไห้แบบนี้ไม่ได้แล้วเธอน่ะเพิ่งจะสู้กับยายป้าคนนั้นเพื่อฉันนี่นะรากินีฟังนะตอนที่ฉันเจอวิษณุนะฉันรู้สึกถึงความสุขว่ามันกลับมาหาฉันแล้วฉันรู้สึกว่าลูกชายของครอบครัวเรากลับมาแล้วแต่ตอนนี้ฉันลำบากใจการตัดสินใจของฉันจะกระทบคนหลายคนฉันคิดอะไรไม่ออกจริงๆสีตินี่ใจเย็นๆก่อนนะเธอฉันทำอะไรไม่ได้ดื่มน้ำก่อนสิเอานี่ดื่มน้ำก่อนนะไม่คือฉันจะต้องให้สีติเข้าใจให้ได้นี่ตายแล้วตายจริงสีตินี่ลุกขึ้นสิผ้าปูที่นอนมันเปียกหมดแล้วนะเอาอย่างนี้นะไปเอาผ้าปูที่นอนมาใหม่สิไปสิถ้าถือจากอีกฝั่งให้หน่อยนะฉันจะถือจากฝั่งนี้เอามานี่มาถ้าถือจากฝั่งนั้นนะฉันจะถือจากฝั่งนี้อันนี้อ่ะมีอะไรเธอดึงให้ฉันไม่ได้เหรอถ้าเธอถือจากสองฝั่งนะแล้วพยายามที่จะยึดมันให้ตึงในทีเดียวเธอไม่มีทางทำได้อยู่แล้วเพื่อที่จะปูที่นอนเธอจะต้องปล่อยวางฝั่งหนึ่งก่อนแล้วหลังจากนั้นเธอถึงจะปูที่นอนได้มันก็เหมือนชีวิตของเรานั่นแหละมันก็เหมือนกับผ้าปูนี่ถ้าเธออยากจะมีความสุขนะสีติบางทีเธอก็ต้องหัดปล่อยวางรากินีเธอจะพูดอะไรเหรอผ้าปูขอบเตียงฉันไม่เข้าใจอะไรเลยสีติฉันพยายามที่จะช่วยให้เธอหาทางออกนะโดยการยกตัวอย่างน่ะมันไม่เกี่ยวกับผ้าปูหรอกแต่มันคือชีวิตของเราเนี่ยคิดถึงสิ่งที่ฉันพูดหลังจากที่สงบแล้วแล้วหลังจากนั้นไม่ว่าเธอจะเลือกอะไรฉันเองก็จะช่วยเธอสนับสนุนเธอแล้วฉันก็จะอยู่เคียงข้างเธอตลอดไปนะสีติถ้าอยากจะมีความสุขเธอจะต้องปล่อยวางถ้าเธออยากจะมีความสุขนะสีติเธอจะต้องปล่อยวางฉันรู้แล้วล่ะว่าต้องทำยังไงไฟในห้องสีติยังติดอยู่เลยแสดงว่าสีติยังไม่นอนสินะ
สีติผมรู้ว่าปัญหาของคุณคืออะไรผมรู้คุณโกรธเสียใจเพราะผมมาเพื่อขอโทษผมขอโทษจริงๆฝั่งหน้าคือเธอคิดว่าตัวเองเป็นใครเธอทำลายทุกอย่างเธอหักหลังฉันเธอทำร้ายฉันแล้วอยู่ดีๆเธอจะมาทำเป็นเห็นใจฉันงั้นเหรอใช่แล้วล่ะฉันอยู่ในสถานการณ์นี้ก็เพราะเธอทำลายทุกอย่างหมดเลยนะเห็นไหมจูเธอทำไม่จูไม่จูฉันไม่ได้ตั้งใจนะฉันแค่อยากจะพูดว่าฉันอย่าขอโทษเลยนะอย่าพูดคำว่าขอโทษผมมากกว่าที่ต้องขอโทษคุณไม่ผิดหรอกคุณพูดความจริงทุกอย่างทั้งหมดครับผมผิดเองอะผมรู้ว่ายังไงเราก็ต้องอย่าขาดจากกันแต่ฟังนะแล้วมิตรภาพของเราล่ะการเป็นเพื่อนมันไม่ผิดไม่ใช่เหรอผมก็เลยฝันดิอนุรักษ์น่าจะซื้อหนังสือพวกนี้มาฉันว่าแทนที่จะให้ลูกๆได้เล่นของเล่นยายนี่คงจะสอนลูกยิงปืนตั้งแต่เด็กๆแน่ๆคนไม่มีการศึกษาไม่มีอารยธรรมหวังว่าลูกเธอจะปลอดภัยก็แล้วกัน